สวัสดีครับบอร์ด BTS 7960นะครับผมได้เสนอวิธีการต่อนะครับโดยที่ไม่ต้องเขียนโปรแกรมนะครับหรือเราไม่ต้องใช้ Arduino นะครับในการควบคุมบอร์ด BTS 7960นะครับโดยเราจะใช้ตัว ESC นะครับในการควบคุมนะครับก็คือใช้ ESC นะครับต่อกับตัว receiver แล้วก็มาต่อกับ BTS 7960โดยตรงเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยก็ยังมีความคลุมเครืออยู่นะครับเพราะว่าตัวรีโมทที่ผมเคยนำเสนอไปแล้วนะครับมันไม่สามารถที่จะ mix channel ทั้ง2 channel ได้นะครับอันนี้ผมก็เลยมาลองใช้กับตัวไฟสกายดูนะครับเป็นรีโมทไฟสกายนะครับตัวรีโมทไฟสกายรุ่นนี้นะครับมันสามารถที่จะ mix 2 channel เข้าหาด้วยกันได้นะครับอุปกรณ์ของเรานะครับแน่นอนนะครับก็มีบอร์ด BTS 7960นะครับ2ตัวนะครับสำหรับมอเตอร์2ตัวนะครับมอเตอร์ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นมอเตอร์เกียร์นะครับขนาด24โวลต์250วัตต์นะครับ2ตัวนะครับแล้วก็มีตัว receiver นะครับแล้วจะมีตัว micro ESC นะครับตัวนี้ผมทำท่อหดเอาไว้นะครับหน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตัวนี้นะครับ micro ESC นะครับแล้วก็อื่นๆก็จะมีเป็นสเต็ปดาวนะครับตัวนี้สเต็ปดาวลดไฟนะครับจาก12โวลต์หรือ24โวลต์นะครับเป็น5โวลต์นะครับเพื่อเลี้ยงรีเซิร์ฟเวอร์แล้วก็วงจรนีดับเบิลของตัวบอร์ด BTS 7960นะครับเรามาเริ่มต่อกันเลยนะครับบอร์ดตัวแรกนะครับแล้วก็จะมีนะครับเป็นมอเตอร์นะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับจะมีสัญลักษณ์บอกเดี๋ยวเราเอามอเตอร์ใส่ก่อนนะครับมอเตอร์ตัวที่1นะครับขาไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวถ้ามันหมุนไม่ตามที่เราต้องการเนี่ยเดี๋ยวเรามาสลับสายเอาก็ได้นะครับM ลบ M บวกนะครับมอเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับมอเตอร์อีกตัวหนึ่งมอเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็เป็นไฟเข้านะครับไฟเข้านะครับต้องให้ถูกขั้วนะครับก็จะมี B บวกนะครับกับ B ลบนะครับก็เป็นไฟบวกกับไฟลบนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาอีกขาหนึ่งนะครับไปต่ออีกบอร์ดหนึ่งนะครับไฟบวกนะครับก็มาต่ออีกบอร์ดนะครับต่อขนานกันได้เลยนะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับส่วนไฟลบนะครับเข้าลบนะครับต่อขนานกับอีกตัวหนึ่งนะครับเข้าลบนะครับมาดูฝั่งขาสัญญาณบ้างนะครับเราเอาตัว EC นะครับจะมีฝั่ง Input นะครับกับ Output นะครับฝั่ง Output นะครับเข้าตัว RPWM กับ LPWM นะครับก็คือฝั่งขวามือสุดเรานะครับขาไหนก็ได้นะครับต่อไปนะครับ EC เสร็จแล้ว1ตัวนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเหมือนกันนะครับฝั่ง Input นะครับ Output ช่องขวามือสุดนะครับถัดมานะครับเราต้อง enable ให้กับมันนะครับก็จะมีตัวR_en นะครับ L_en ก็คือ enable นะครับซ้ายขวานะครับก็คือถัดมาจากตัว PWM นะครับอย่างนี้นะครับตัว enable นะครับเราจะใส่เป็นไฟ5โวลต์ให้กับเขานะครับผมจะใช้เป็นบอร์ดทดลองแบบนี้นะครับบอร์ดทดลองอย่างนี้ก็มาสเต็ปดาวนะครับจากแหล่งจ่ายมานะครับแปลงไฟมาเป็น5โวลต์นะครับเข้าบอร์ดทดลองเรานะครับแถวล่างนะครับเป็นไฟบวกนะครับเราให้ไฟบวกมัน5โวลต์นะครับ
ไม่งงนะครับเหมือนกันนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับมอเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ enable 5 โวลต์ให้นะครับข้อเสียของมันก็คือยุ่งยากในการต่อเนี่ยแหละครับโอเคถัดมานะครับจะเป็นตัวซ้ายสุดนะครับก็คือ VCC นะครับกับกาวนะครับข้างบน VCC นะครับใช้ไฟ5 โวลต์เหมือนกันนะครับสีเขียวเราเป็นไฟบวกเนาะก็ไฟบวกนะครับสีเขียวไฟบวกนะครับสีน้ำเงินลบเช็คดูอีกทีหนึ่งโอเคนะครับบวกลบข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับสีม่วงเราบวกนะครับสีเทาลบบวกลบโอเคถัดมาตัวรีเซิเวอร์ของเรานะครับก็ต่อไฟบวกให้กับเขานะครับแถวล่างสุดเป็นไฟลบนะครับแถวกลางเป็นไฟบวกแถวซ้ายเป็นขาสัญญาณนะครับสีขาวไฟบวกนะครับอันนี้เป็นขากาวนะครับไฟลบนะครับแล้วก็มาจิ้มที่บอร์ดทดลองเรานะครับต่อมานะครับเป็นขาสัญญาณนะครับของตัว ESC นะครับเข้า Channel ตัวที่1นะครับข้างบนนะครับเป็นขาสัญญาณนะครับตัว EC อีกตัวหนึ่งครับบอร์ดอีกตัวหนึ่งนะครับเข้า Channel ตัวที่2นะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจ่ายไฟให้นะครับเมื่อเราจ่ายไฟให้กับตัววงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะครับเปิดรีโมทนะครับลองเลื่อนดูนะครับนี่ครับเดินหน้าถอยหลังนะครับส่วนเรื่องการหมุนของมอเตอร์นะครับก็ไปดูสลับสายกันเอาเองนะครับว่าจะให้มอเตอร์เราหมุนไปแบบไหนนะครับสมมุติว่าอันนี้เป็นเดินหน้าแล้วนะกันนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับสำหรับการ Mix Channel นะครับChannel ตัวที่1นะครับ Channel 1ถ้าจะทำยังไงให้หมุนทั้ง2ตัวนะครับผมได้ทำคลิปในการเซตตัวรีโมทไว้แล้วนะครับก็ย้อนกลับดูได้นะครับ เคนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับในการต่อ BTS 7960นะครับ EC ก็ Receiver นะครับง่ายๆนะครับโดยที่เราไม่ต้องเขียนโปรแกรมนะครับสวัสดีครับ